ทริปวันนี้ครับจบทริปด้านล่างจริงๆต้องเปียกเลยครับทุกคน นี่ครับด้านบนโอ้ยกล้องไม่ไหวครับละอองน้ำได้แค่นี้รอบๆครับเปียกครับเปียกฉ่ำเลยละอองน้ำโอ้พอแล้วครับไม่ไหว